เราอ่ะกูก็งงอะไรวะ ไม่เคยอาจจะแบบกินไม่เผ็ดก็เลยเบาไปนิดนึงนี่มาถึงแล้วแฮกเมคอัพเรามากับเพื่อนสาวรายวันฉันวันนี้ ใช่ค่ะเจอตัวยากมากพวกเธอเจอยากมาก เพื่อนสาวรายวันฉันวันนี้มาเรียนแต่งหน้าจริงจังแต่งหน้าเรียนแต่งหน้าบางหน้าที่จริงก็คือจะมากินขนม จะมากินน้ำยาปู ใช่แล้วอะไรค่ะ เราก็คือมิกซ์กัน ได้ ในสถานที่เดียวกัน ก่อนเริ่มก็ฉีดสเปรย์น้ำแร่ไปเวียนก็คือเล่นสงกรานต์เลย จริง อุ้ย น้องเบน จริงจริงกูนึกว่าพี่นินแบบกดแรงกูกด ปึ้งเดียวคือ เล่น มา สงกรานต์หนึ่ง วนรองพื้นอ่ะวนฟองน้ำวนไซส์ใหม่วนเหมือนนวดให้รองพื้นไปอยู่ไม่เองถูกต้องเหมือนแบบเนี้ยกิ้งให้รองพื้นแบบไปอยู่แบบกระจายทั่วฟองน้ อ้าวทำไมเขาใช้ฝั่งนั้นแล้วเขาใช้ฝั่ง ำว่าไงก็ได้ โอเคแล้วก็ค่อยๆลงที่กรอบหน้า ใช่ค่ะ กล่องนั้นแล้วก็ไล่ขึ้นมา แทบหมดเลย แล้วน้ำก็ไปกองอยู่ใต้ ใช่ถูกต้องให้เดินตัดหัว หมาของอาจารย์แฮกน่ารักมากตัวหอมด้วยตัวหอมสุด ตอนอาหารร้านขอกายหมด ๆงงมากเมื่อกี้เขายังยืนเป็นอาจารย์อยู่เลยตอนนี้เขาก็คือสับน้ำยาปูต่อ เข้าโครงเชงงงเลย งงมากคอร์สเรียนแต่งหน้า12,000วันนี้ฟรีน้ำยาปูส้มตำคือเขาใส่ปูแน่นๆลงไปในน้ำยาแล้วเขายังมีปูแบบโรยหน้าให้ตักแบบบุฟเฟ่ต์อีกแล้วก็มีไข่มีผักแบบเป็นตะกร้าไงเอ้ย บุฟเฟ่ผักเนาะพี่นิน อร่อยมากเลยวันนี้ เบมวันนี้อร่อยมากตามปกติก็อร่อย